ใหม่เนาะใหม่ปีใหม่น่าจะว่างหันหน้ามานิดนึง1 2เท้าถึงเท้า1 2หันหน้ามาที่เท้าเอ๊ะพี่เนาะหันหน้ามาของแม่ค่ะ